พอแล้วลูกไม่รู้มันจะเผ็ดไปไหม
เอามาได้ลูกมันส่งพัสดุเหรอคะตัดไอ้นี่นะเป็น2 เดือนได้มาเอาผักใส่ไว้ชิ้นเดียวเดี๋ยวเอาให้มันเป็นเหลืองแล้วก็เอาเหลือ4 ตัวไว้สัตว์โปใส่หน้ามันซาวน่าดีเนาะเนี่ยกุ้งอีกตัวนึง